แม่เสื้อสีมงคลนี่นี่วันศุกร์เอาสีอะไรอ่ะเอาสีนี้เอาสีน้ำเงินแล้วก็สีน้ำตาลสีน้ำเงินกับน้ำตาลนะหมุนก่อนกลมแล้ว สวยแล้ว เย่เอายางมากี่สีนะ2 สีใช่ไหม2 สีสีน้ำเงินกับสีน้ำตาลโอเคเสร็จแล้ว เย่แป๊บนะเดี๋ยวไปลงสีกันค่ะสวยปะสวยดีโอเคนี่ลายเป็นนะแม่ทำเก่งจังถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ